ทักทายยามสายจากสวนผักสวนดอกไม้เช่นเคยค่ะวันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีมีแสงแดดนะคะกำลังจะถ่ายรูปได้สวยมากๆค่ะกับท้องฟ้าแบบนี้นะคะดอกไม้ของเรานะคะก็กำลังบานสวยที่เราซื้อมาปลูกและใส่ในกระถางค่อนข้างที่จะดอกโตและสวยมากๆเลยค่ะตอนนี้เขาก็ทยอยบานมาเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็มีผีเสื้อนะคะที่กำลังเกาะที่เกสรของดอก